จากที่ได้นำเสนอสารพัดสรรพคุณของแหน่แดงพืชมหัศจรรย์ที่เป็นแหล่งที่มาของไนโตรเจนชั้นเลิศมุมบ้านหลังสวน EP นี้จะขอนำเสนอสาระเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์แหน่แดงแบบง่ายๆบอกกับท่านที่ต้องการเพาะแหน่แดงเพื่อนำไปใช้เป็นปุ๋ยบำรุงพืชตลอดจนสามารถนำไปต่อยอดและสร้างเป็นอาชีพเสริมกันได้ไม่ยากแหน่แดงจัดอยู่ในพืชกลุ่มเฟิร์นที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำนิ่งและเนื่องจากเป็นพืชที่มีระบบรากสั้นจึงเจริญเติบโตในน้ำตื้นได้ดีกว่าน้ำลึกดังนั้นการเพาะเลี้ยงในบ่อหรือภาชนะที่มีระดับน้ำประมาณ 10-15 เซนติเมตรก็เพียงพอต่อการเจริญเติบโตและขยายพันธุ์แหน่แดงเจริญเติบโตได้ดีที่อุณหภูมิ 18-26 องศาเซลเซียสบนผิวน้ำที่มีค่าความเป็นกรดด่าง 3.5-10 โดยประมาณกดปุ่มเลี้ยงใต้ตะข่ายพลางแสง 40-50% หรือแซมในนาข้าวที่มีต้นข้าวช่วยพลางแสงเพื่อเลี้ยงไม่ให้ได้รับความร้อนจากแสงแดดโดยตรงมากจนเกินไปเพราะแม้ว่าแสงแดดจะมีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของแหน่แดงแต่ความร้อนที่มากับแสงแดดก็สามารถฆ่าแหน่แดงให้แห้งตายได้ในทางกลับกันหากอยู่ในที่ที่มีแสงน้อยการเจริญเติบโตของแหน่แดงก็จะลดลงและค่อยๆตายลงช้าๆทั้งนี้พบว่าการเพาะเลี้ยงแหน่แดงในช่วงฤดูฝนจะเจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้เร็วและดีกว่าในฤดูร้อนเนื่องจากความชื้นในอากาศสูงนั่นเองปัจจุบันพบว่าแหน่แดงสายพันธุ์ไมโครฟิลล่าที่กรมวิชาการเกษตรได้พัฒนาสายพันธุ์และแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรนำไปเพาะเลี้ยงเป็นที่นิยมและต้องการของตลาดเนื่องจากมีขนาดใหญ่กว่าสายพันธุ์พื้นเมืองทั้งยังขยายพันธุ์ได้รวดเร็วกว่าอีกด้วยสำหรับเกษตรกรหากใช้แม่พันธุ์แหน่แดง10 กิโลกรัมต่อพื้นที่ทำนา1 ไร่ก็จะสามารถขยายและได้ผลผลิตมากถึง 3,000 กิโลกรัมต่อไร่ในช่วงเวลาเพียงแค่ 3-4 สัปดาห์เท่านั้นเพราะแหน่แดงจะขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น2 เท่าตัวทุกๆ 3-5 วันยิ่งหว่านแหน่แดงมากเท่าใดก็จะยิ่งขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นเท่านั้นขั้นตอนการขยายพันธุ์แหน่แดงขั้นตอนแรกใส่ดินและมูลวัวแห้งในอัตราส่วน1:1คลุกเคล้าให้เข้ากันดีดินที่ใช้ควรเป็นดินนาดินปลูกบัวหรือดินล้วนทั่วไปไม่แนะนำให้ใช้ดินถุงที่มีส่วนผสมของแกลบเผาเพราะจะทำให้น้ำมีค่าความเป็นด่างสูงจนเกินไปขั้นตอนที่2เติมน้ำให้มีระดับความสูงจากผิวดินประมาณ 10-15 เซนติเมตรจากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้ตกตะกอนประมาณ 1-2 วันแล้วช้อนตักเอาเศษวัชพืชแห้งที่ลอยบนผิวน้ำออกขั้นตอนที่3ใส่แหน่แดงสดลงไปประมาณ 20-30% ของผิวน้ำเมื่อแหน่แดงขยายเต็มบ่อก็ให้ตักเอาไปใช้ประโยชน์โดยนำแหน่แดงไปตากแดดประมาณ2 วันให้แห้งสนิทเพื่อเก็บเอาไว้ใช้ทำปุ๋ยหรือจะนำไปใช้เป็นปุ๋ยพืชสดหรืออาหารสัตว์ก็ได้ทันทีส่วนการให้ปุ๋ยบำรุงแหน่แดงวิธีการที่ง่ายและประหยัดที่สุดแนะนำใช้น้ำหมักมูลวัวโดยนำมูลวัวแห้งมาแช่น้ำแล้วกรองเอาเฉพาะน้ำไปเทผสมลงไปในอ่างปลูกแหน่แดงทุกๆ2 สัปดาห์ปริมาณที่ใช้อาจพิจารณาจากขนาดของบ่อหรือภาชนะที่ใช้เพาะเลี้ยงหากเป็นบ่อซีเมนต์เมื่อแรกนำแม่พันธุ์ลงไปเพาะก็ให้เริ่มต้นใส่ที่ 200-300 มิลลิลิตรและเมื่อแหน่แดงขยายเต็มบ่อจึงเพิ่มปริมาณขึ้นเป็น 400-600 มิลลิลิตรทั้งนี้ก็ควรพิจารณาการตอบสนองของพืชและสภาพแวดล้อมที่เพาะเลี้ยงประกอบด้วยระยะเวลาที่ใช้ในการเพาะเลี้ยงแหน่แดงจะใช้เพียง 1-2 สัปดาห์ก็สามารถตักแหน่แดงไปทำปุ๋ยได้แล้วส่วนแมลงศัตรูพืชที่พบก็ได้แก่หนอนผีเสื้อหนอนด้วงลิ้นน้
สามารถป้องกันได้โดยใช้ตาข่ายคลุมภาชนะที่ใช้เพาะเลี้ยงในช่วงที่พบการระบาดของแมลงส่วนเชื้อราและแบคทีเรียมักพบเมื่อสภาพแวดล้อมที่เพาะเลี้ยงได้รับแสงแดดน้อยมีความชื้นมากและอากาศถ่ายเทไม่สะดวกจึงควรปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมประโยชน์ของแหน่แดงเป็นแหล่งไนโตรเจนธรรมชาติใช้ทดแทนและลดการใช้ปุ๋ยเคมีเท่ากับเป็นการลดต้นทุนค่าปุ๋ยให้กับเกษตรกรใช้ควบคุมวัชพืชในนาข้าวลดปริมาณการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนำไปใช้เป็นอาหารสัตว์จำพวกเป็ดไก่ปลาและสุกรได้ใช้บำบัดน้ำเสียโดยเฉพาะระบบบำบัดแบบบึงประดิษฐ์หรือบ่อบำบัดแบบเติมอากาศโดยนำแหน่แดงไปหว่านลงในบ่อสุดท้ายก่อนจะปล่อยลงสู่ลำน้ำสาธารณะทั้งนี้แหน่แดงจะช่วยลดความสกปรกของน้ำรวมถึงดูดซับโลหะหนักบางชนิดได้แหน่แดงแห้งสามารถเก็บเอาไว้ใช้งานได้นานถึง1 ปีโดยนำแหน่แดงแห้งไปผสมกับวัสดุปลูกในอัตราส่วนแหน่แดงแห้ง1 กิโลกรัมต่อดินปลูก50 กิโลกรัมขอบคุณที่รับชมโปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ